Souls RNG ครับเกมที่คุณจะต้องทุ่มเวลานับ10ไม่ก็100ชั่วโมงในการที่คุณจะได้ของดีๆมายกตัวอย่างเช่นออร่า1ในหลักล้านหรือว่ามากกว่านั้นอย่างไรก็ตามในการที่คุณจะได้ของดีๆพวกนั้นเนี่ยมันจะต้องแลกมากับการที่คุณเดินเก็บโพชั่นแล้วก็ไอเทมอื่นๆอีกมากมายในการที่คุณจะได้ของดีๆในเกมนี้ซึ่งจะต้องกินเวลานับร้อยชั่วโมงอย่างไรก็ตามครับผมมีสิ่งหนึ่งที่จะมาแนะนำให้กับคุณในวันนี้สิ่งนี้ครับจะเป็นสิ่งที่จะช่วยประหยัดเวลาคุณนับตั้งแต่นี้เป็นต้นไปนั่นก็คือ Dop Soul Macro ครับและผมก็จะสอนคุณดาวน์โหลดนับตั้งแต่ตอนนี้เลยอย่างแรกเลยให้คุณเข้ามาในลิงก์นี้ที่ผมทิ้งเข้าไปใน description ของวิดีโอหลังจากที่คุณเข้ามาครับคุณจะสังเกตว่ามันจะบอกว่าเป็น Macro เวอร์ชัน 1.4 ซึ่งมันจะเป็น pre-release ในตอนนี้แต่ว่าถ้าคุณผู้ชมกำลังดูวิดีโออยู่ในตอนนี้มันอาจจะเป็นคนละเวอร์ชันกันแล้วซึ่งคุณผู้ชมก็ยังคงสามารถที่จะกดเข้าไปใน releases ตรงนี้ได้เพื่อดูเวอร์ชันล่าสุดของ Builder Dolphin คนที่โพสต์มาโครนี้ครับสิ่งที่คุณผู้ชมต้องทำเนี่ยก็คือการที่คุณเนี่ยกดเข้ามาในเลื่อนลงมาตรงนี้คุณจะเห็นคำว่า source code zip ให้คุณกดตรงนี้ครับคลิกเลยหลังจากนั้นน่ะพอมันดาวน์โหลดเสร็จแล้วเนี่ยให้คุณกลับเข้าไปในหน้า desktop ของคุณแล้วก็สร้างโฟลเดอร์ใหม่คลิกขวาครับแล้วก็เลือกลงไปที่ newหลังจากนั้นให้คลิกคำว่าโฟลเดอร์มันก็จะมีโฟลเดอร์ใหม่ขึ้นมาให้คุณเนี่ยเปลี่ยนชื่อมันให้กลายเป็นยกตัวอย่างเช่นผมจะเปลี่ยนชื่อมันว่า Souls RNG Macro ให้คุณน่ะกดเข้าไปในโฟลเดอร์หลังจากนั้นน่ะให้คุณไปเปิดไฟล์อีกอันและคลิกคำว่าดาวน์โหลดเพื่อที่จะเอามาโครที่คุณเพิ่งโหลดมาเนี่ยใส่เข้าไปในโฟลเดอร์ที่เพิ่งสร้างมาเมื่อกี้นี้แล้วเมื่อคุณเอามาโครเนี่ยใส่เข้าไปในโฟลเดอร์เรียบร้อยแล้วคุณก็แตกไฟล์ในนี้ได้เลยโดยการคลิกขวาที่มาโครที่ไฟล์มาโครตรงนี้ครับแล้วก็คลิกคำว่า extract files มันก็จะมีคำว่า extraction path and options ขึ้นมาให้คุณผู้ชมครับลงมาตรงนี้แล้วก็คลิกคำว่าโอเคหลังจากนั้นน่ะมันก็จะมีโฟลเดอร์อันนี้ขึ้นมาให้คุณกดคลิกเข้าไปคลิกอีกทีตรงนี้ครับคุณจะเห็นมีอะไรหลายๆอย่างเต็มไปหมดเลยผมต้องการให้คุณผู้ชมโฟกัสตรงนี้ครับตรงที่มันขึ้นว่า main ahk คุณผู้ชมบางคนอาจจะประสบปัญหาตรงที่ว่าตรงนี้มันอาจจะไม่ได้ขึ้นแบบที่ผมกำลังเห็นอยู่ในตอนนี้เพราะว่าคุณผู้ชมเลือกตัวเลือกในการเปิดมาโครเป็นวิธีการเปิดแบบอื่นยกตัวอย่างเช่นให้สิ่งที่ไม่ได้ให้ auto hotkey เปิดซึ่ง auto hotkey จะเป็นอีกอย่างที่คุณจะต้องดาวน์โหลดเช่นกันในการเปิดเจ้ามาโครครับเอาละตอนนี้ผมจะสอนคุณผู้ชมในการดาวน์โหลดเจ้าตัว auto hotkey อย่างแรกเลยให้คุณเข้าไปใน Google แล้วก็พิมพ์คำว่า auto hotkey เสร็จแล้วครับให้คุณคลิกลงมาบนลิงก์แรกเลยเมื่อคุณเข้ามาในเว็บไซต์ autohotkey.com คุณจะสังเกตว่าเขาจะมีปุ่มให้คุณดาวน์โหลดให้คุณกดดาวน์โหลดครับหลังจากนั้นให้คุณดาวน์โหลดเวอร์ชัน 1.1 หลังจากที่ดาวน์โหลดสำเร็จให้คุณเปิดได้เลยให้คุณคลิกว่า yes ครับให้คุณคลิกไปตรงคำว่า express installation ครับหลังจากนั้นให้คุณคลิกคำว่า run auto hotkey เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยครับหลังจากนี้คุณก็สามารถกดกากบาทได้เลยหลังจากนี้ครับให้คุณกลับเข้ามาในโฟลเดอร์ที่เป็นโฟลเดอร์สำหรับมาโครที่พวกเราเพิ่งสร้างไปคลิกตรงคำว่า main ahk ครับให้คลิกคำว่าโอเคครับโอเคอีกรอบครับหลังจากนี้ให้คุณโฟกัสที่ Windows ตรงนี้ครับและหลังจากนี้ครับเปิดมาโครขึ้นมาครับจะมีตัวเลือกมากมายรวมถึงการตั้งค่าให้คุณเลือกผมแนะนำให้คุณเข้ามาใน settings ก่อนเลยเพราะเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดให้แน่ใจนะครับว่าคุณมี VIP Game Pass ใน Souls RNG หรือเปล่าหากมีให้คุณติ๊กช่องนี้ครับส่วนการ reconnect ก็คือให้คุณเนี่ยไปเอา private server link ของคุณในเกม Souls RNG มาวางใส่เข้าไปในช่องแบบนี้ครับ copy แล้วก็วางลงไปในช่องนี้เลยแบบนี้ครับจะช่วยทำให้ระหว่างที่เวลาคุณมาโครไว้ยกตัวอย่างเช่นค้างคืนเนี่ยแล้วมีปัญหาเรื่องการเชื่อมต่อหรือว่าปัจจัยอะไรบางอย่างที่ทำให้คุณเนี่ยหลุดออกจาก Roblox Souls RNG ฟีเจอร์นี้ครับจะช่วยทำให้คุณสามารถเชื่อมต่อกลับเข้ามาในเซิร์ฟเวอร์ได้อีกครั้งแบบอัตโนมัติโดยที่คุณไม่ต้องทำอะไรเลยในระหว่างที่มาโครกำลังทำงานอยู่ซึ่งเป็นฟีเจอร์ที่มีประโยชน์มากและแนะนำให้ทุกๆคนใช้ฟีเจอร์นี้ด้วยครับคราวนี้เรามาดูเมนกันบ้างครับคลิกเข้าไปที่คำว่าเมนครับช่องที่ผมติ๊กเอาไว้ก็จะมีคำว่า do obby สิ่งที่มันจะทำครับก็คือมันจะเดินแล้วก็ไปทำ obby ให้จบเพื่อคุณเนี่ยจะได้ลักบูสต์ตรงนี้แบบอัตโนมัติและติ๊กช่อง check for obby buff effect ด้วยครับให้แน่ใจด้วยนะครับว่าตรง item collecting เนี่ยให้ช่องที่บอกว่า collect items around the map ถูกติ๊กเอาไว้ด้วยเพื่อให้ตัวละครของคุณเนี่ยเดินไปตามแมปเลยเพื่อที่จะเก็บเจ้า Lucky Potion อย่างที่ผมกำลังเอาเคอร์เซอร์วนล้อมรอบมันอยู่ก็คือตัวละครของคุณเนี่ยจะไปเก็บโพชั่นในไหนก็ตามไม่ว่ามันจะเป็นอะไรก็ตามรอบๆแมปเลยให้แน่ใจนะครับว่าช่องทุกๆช่องเนี่ยถูกติ๊กไว้ทั้งหมดตั้งแต่1จนถึง7เลยนะครับหลังจากนี้เนี่ยก่อนที่คุณจะให้มาโครของคุณทำงานเนี่ยสิ่งที่คุณจะต้องทำครับถ้าสมมติว่าคุณอยู่ในเกมเหมือนกับผมอยู่ในตอนนี้คุณจะต้องออกจากเกมครับและกลับเข้าไปใหม่สาเห
เหตุที่คุณต้องทำอย่างนี้เพราะว่าในอัปเดตของ Era 7 ใน Souls RNG เนี่ยเขาได้ทำการแพทช์เจ้ามุมมองของกล้องตัวละครใหม่ผมไม่แน่ใจนะว่าทำไมแต่ที่แน่ๆก็คือการแพทช์ครั้งนี้มันส่งผลทำให้มาโครเนี่ยทำงานได้ไม่เหมือนเมื่อก่อนด้วยไม่เหมือนเวอร์ชันก่อนๆเพราะฉะนั้นวิธีแก้ปัญหาครับก็เลยกลายมาเป็นว่าคุณเนี่ยจะต้องตั้งแต่ที่คุณเข้าไปในเกมพยายามทำให้แน่ใจว่ากล้องของคุณน่ะไม่ได้ถูกปรับเลยแม้แต่นิดเดียวเพื่อให้มาโครของคุณเนี่ยทำงานได้อย่างปกติมากที่สุดอย่างไรก็ตามผมคิดว่ามาโครในเวอร์ชั่นต่อๆไปยกตัวอย่างเช่นเวอร์ชั่นถัดไปจากเวอร์ชั่นที่ผมกำลังอธิบายให้กับคุณผู้ชมอยู่ในขณะนี้เนี่ยจะไม่มีปัญหาเรื่องนี้ครับแต่ว่าในตอนนี้สิ่งที่ผมต้องทำก็คือการที่เข้ามาในเซิร์ฟเวอร์แล้วพยายามอย่าปรับมุมกล้องอะไรก่อนเอาละให้คุณกดเครื่องหมายลบได้เลยและก็กดปุ่ม F1 บนคีย์บอร์ดของคุณนี่คือสิ่งที่มาโครจะทำครับตอนนี้ผมอยากให้คุณผู้ชมรู้ว่ามือของผมไม่ได้แตะคีย์บอร์ดของผมหรือว่าเมาส์ของผมอยู่แต่นี่คือการทำงานอัตโนมัติของมาโครคุณจะสังเกตว่าตัวละครของผมเดินในลักษณะที่ค่อนข้างที่จะแปลกเนื่องจากมันเป็น Pre-release อยู่ยังไม่ใช่เวอร์ชั่นตัวเต็มครับมาโครนั้นจะปรับมุมกล้องของคุณและเดินไปรอบๆแมปเพื่อที่จะเก็บไอเทมบนพื้นต่างๆถ้าคุณต้องการที่จะให้มาโครของคุณหยุดทำงานคุณจะต้องกดปุ่ม F3 นะครับบนคีย์บอร์ดของคุณเท่านี้มาโครของคุณก็จะหยุดทำงานและคุณสามารถบังคับตัวละครของคุณได้ตามปกติครับถ้าจะเอาดีๆเลยนะครับก็คือผมแนะนำมาโครเวอร์ชันถัดไปถัดจากเวอร์ชันที่ผมกำลังใช้อยู่ในตอนนี้เพราะว่าในเมื่อมันเป็นเวอร์ชันตัวเต็มมันจะทำงานได้มีประสิทธิภาพมากกว่าตัวที่ผมใช้ปัจจุบันอยู่ผมมีวิดีโอที่ผมใช้มาโครเป็นจำนวนหลายชั่วโมงให้กับคุณผู้ชมด้วยแต่เป็นมาโครเวอร์ชันก่อนอย่างไรก็ตามมาโครเวอร์ชันนี้ครับจะเป็นมาโครที่ทำงานได้ค่อนข้างปกติมากกว่ามาโครที่ผมใช้อยู่ในตอนนี้เพราะว่าไม่มีการแพทช์ใดๆเกิดขึ้นที่ส่งผลกระทบต่อมาโครครับจะสังเกตเลยว่าตัวละครเนี่ยจะเดินตามแมปไปเก็บโพชั่นแล้วก็ทำงานตามที่มันควรที่จะทำผมอยากให้คุณผู้ชมจำไว้ว่ามาโครของคุณเนี่ยจะไม่กดโรให้คุณตามอัตโนมัติก็คือมันจะไม่โรให้คุณเพราะฉะนั้นเนี่ยหน้าที่ของการโรจะเป็นสิ่งที่คุณจะต้องจัดการเองให้แน่ใจด้วยว่าก่อนที่คุณเปิดมาโครทุกครั้งเนี่ยให้คุณกดออโต้โรไว้ก่อนเท่านี้ก็ถือเป็นการเรียบร้อยสำหรับวิธีการใช้มาโครแบบเบื้องต้นยังมีฟีเจอร์มาโครอีกฟีเจอร์หนึ่งที่ผมมองว่ามันค่อนข้างเจ๋งและเหมาะสำหรับคุณผู้ชมคนไหนๆที่ค่อนข้างที่จะไม่ว่างในการมาเช็คหน้าจออยู่ไม่ว่ามันจะเป็นนานๆมาเช็คทีอะไรอย่างนั้นครับฟีเจอร์นี้จะช่วยบอกสถานะของมาโครของคุณสถานะของตัวละครและทุกๆอย่างเลยว่ามันโรได้อะไรบ้างทำอะไรอยู่หรือว่าเก็บโพชั่นอยู่หรือไม่มันจะบอกคุณด้วยซ้ำว่าตัวละครของคุณน่ะเด้งออกจากเซิร์ฟเวอร์หรือเปล่าซึ่งเป็นฟีเจอร์ที่ผมมองว่าเจ๋งมากเลยนะซึ่งวิธีการใช้ฟีเจอร์นี้ให้คุณกดเข้าไปใน status ในมาโครของคุณหลังจากนั้นถ้าคุณมี Discord เพราะว่าฟีเจอร์นี้จะต้องใช้ Discord ครับให้คุณสร้างเซิร์ฟเวอร์ของคุณกดสร้างเซิร์ฟเวอร์เลยครับให้เลือก create my own ให้เลือก for me and my friends แล้วก็ตั้งชื่อเซิร์ฟเวอร์ตามที่คุณต้องการได้เลยผมคิดว่าผมจะตั้งมันว่า macro นะหลังจากนั้นเนี่ยตรง text channels ครับให้คุณกดรูปฟันเฟืองเพื่อที่จะ edit channel หลังจากที่คุณกดเข้ามาเนี่ยให้คุณตั้งชื่อ channel ได้เลยเป็น macro เหมือนเดิมก็ได้นะหลังจากที่คุณตั้งชื่อ channel เสร็จเนี่ยให้คุณเนี่ยคลิกเข้ามาในคำว่า integrations หลังจากคลิกเข้ามาแล้วเนี่ยให้คุณสังเกตคำว่า webhooks ตรงนี้คลิกคำว่า create webhook ครับหลังจากสร้าง webhook แล้วเนี่ยให้คุณกดเข้ามาใน webhook ของคุณมันจะมีแบบนี้ขึ้นมาครับให้คุณเปลี่ยนชื่อมันกลายเป็นว่า macro หลังจากนั้นให้คุณกด save changes สิ่งที่คุณต้องทำต่อไปนี้ครับคือคุณจะต้องกด copy webhook URL copy เลยครับหลังจากนั้นให้คุณกลับเข้ามาใน Roblox แล้วก็เปิด macro ครับอีกรอบหลังจากนั้นครับให้คุณวาง URL ที่คุณ copy มาเมื่อกี้นี้ลงไปในช่องนี้เลยหลังจากที่คุณวางไปแล้วให้คุณติ๊กช่องนี้ครับ enable webhook เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยครับและอีกอย่างครับคุณสามารถเลือก crafting เพื่อให้ตัวละครของคุณเนี่ยไปเดิน craft item อย่างอัตโนมัติได้ด้วยและในตอนนี้ครับผมจะให้คุณผู้ชมดูการทำงานของ macro อีกรอบครับนี่คือสถานะของ macro มันจะบอกหมดเลยว่าตัวละครของคุณทำอะไรอยู่ตามที่ผมพูดไปเมื่อกี้อย่างไรก็ตามในเมื่อผมบอกแล้วว่าในเวอร์ชันนี้มันเป็นเพียงแค่ pre-release ไม่ใช่ตัวเต็มยังคงมีปัญหาอยู่นิดหน่อยคุณจะสังเกตว่ามันจะขึ้นสถานะแปลกๆยกตัวอย่างเช่นมันบอกว่า walking to obby ทั้งที่ตัวละครของผมยังไม่ได้เดินไป obby เลยเหมือนเดิมนะครับผมแนะนำให้คุณผู้ชมรอเวอร์ชั่นต่อไปของมาโครนี้สำหรับใครที่สงสัยครับแล้วก็น่าจะเป็นคำถามที่ใหญ่ที่สุดเลยมาโครนี้ขัดต่อกฎของเกมหรือเปล่าจะโดนแบนไหมดีมากๆเลยครับว่าไม่ครับคุณจะไม่โดนแบนและบวกกับอุปกรณ์ของคุณจะไม่ถูกไวรัสด้วยเพราะมาโครนี้ผมสามารถบอกได้เลยในฐานะที่ผมใช้มันมานานแล้วล่ะว่ามาโครนี้ปลอดภัยจริงๆและผมก็ชอบมันมากเลยเป็นมาโครตัวเดียว
ดียวที่ผมใช้ในเกม Souls RNG และเป็นมาโครที่เจ๋งมากตรงที่ว่ามาโครนี้มันสามารถทำได้ทุกๆอย่างเลย Craft Potion เดิน Obby ให้กับคุณและก็เก็บ Potion เรียกได้ว่าด้วยมาโครนี้ครับคุณจะมีเวลาว่างให้กับคนในครอบครัวของคุณมากขึ้นหรือว่าเวลาว่างในการทำงานอื่นๆโดยที่คุณไม่ต้องแตะคีย์บอร์ดเลยเพื่อที่จะให้ตัวละครของคุณมีออร่าดีๆในเกมนี้ครับผมคิดว่าสำหรับวิดีโอนี้มีเพียงเท่านี้คุณผู้ชมคนไหนๆที่มีปัญหาอะไรบอกในคอมเมนต์ได้นะครับผมยินดีที่จะตอบกับคอมเมนต์ของคุณหรือว่าให้คำแนะนำต่างๆสำหรับวิดีโอนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับขอให้คุณผู้ชมที่ดูช่องผมที่เล่น Souls RNG ทุกๆคนได้โบสลักครับ สวัสดีครับ